อยากกินหม่าล่าแล้วปลานี้แพงอะไรวะพี่กุ้งเลี้ยงเลยสิโอ้ยตังค์เนี่ยกลับมาเนี่ยทำกลับมานอนก็ดีแล้วนี่นอนทิ้งเลยวันละวันก็ดีแล้วกลับมาพักผ่อนให้พ่อแม่เขาเห็นหน้าค่าตาแล้วทำไมคุณกุ้งไม่บอกว่าคุณกุ้งจะกลับ30หนูจะได้กลับ30เลยพี่กุ้งบอกนี้แล้วนะบอกว่าโอ้ยอย่างนี้พี่กุ้งกลับพี่กุ้งก็ไม่ได้พิเศษดิโอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะอ้าวเหรอพี่กุ้งบอกหนูแล้วพี่กุ้งบอกมันจะสิ้นเดือนแล้วนะอีกไม่กี่วันพี่กุ้งจะได้พิเศษอ้าวจริงเหรอไม่เป็นไรหรอกอ้าวพี่กุ้งบอกหนูเหรอเนี่ยหนูเลือกกลับที่27จองเลยคุณกุ้งจองเลยอ้าวเหรอโถ่ไม่ไรเรามั่วนิ่มได้เดี๋ยวนะเพราะว่าอะไรว่าแบบไหนก็มั่วแบบว่าเอาพิเศษวันที่27น่ะมันที่27เตะก็คืนดึกนะมาพี่กุ้งลานะมีอะไรส่วนโทรหาพี่ได้เลยนะแต่วันนี้คุณท็อปก็ทักมาอีกพี่กุ้งอยู่ทำไมอยู่ที่เกาะครับแหม2 วันแล้วหายไป2,000แล้วแต่พี่กุ้งบอกว่าพี่กุ้งจะกลับวันที่1พี่กุ้งบอกว่า1นะ1นี้แม่กลับโน่นเหรอแล้วรีบอะไรของแม่โอ้ยมันไม่ได้หรอกวิวประเด็นมันมีอยู่ลำคาญปากมันแตกเด็กดอกแต่ละอันเอาจริงๆนะจะเพิ่งจะเลยวันหยุดไปแค่3 วันจับเอาเป็นประเด็นกันได้ยุก็ไม่ขึ้นค่ะบอกว่าแจ้งลาออกทักไปด่าอีกทีเลยแนทไอเชลมันบอกว่าเล่าเรื่องไอ้บอสให้ฟังหน่อยได้เปล่าเล่าง่ายๆก็คือก็มันเอาเงินไปเขาไปใช้อ่ะแล้วกูก็เป็นคนรับผิดชอบอ่ะ จบเรื่องจบแล้วFreya, how did your brother come to be burned by the Aesir? Well, Freyr got it into his head that he could improve relations by sharing our magic with them. Vanir techniques for bountiful harvests, enough to feed their whole population. Getting set on fire was the thanks he got. That's true. The Aesir were too undisciplined and impatient for the subtlety of Vanir spellcraft. So when things went wrong, they blamed their teacher. So Freya was a guest when Odin burned him? Not exactly.
Odin didn't mind locking Freyr up. He saw the potential of the magic and wanted to know more than how to improve crop yields. It was a mob of lesser Aesir, bitter and short-sighted, who tied him up and lit him aflame as punishment for the sabotage they imagined him guilty of. Let this wait. Stay alert. เสียงเพื่อนนะเสียงไอ้หมาเสียงเพื่อนโค้ก Either of you. เสียงเพื่อน What more is there to tell of Freya being burned by the Aesir มาประ mob? เทศนนท์เหรอ Well, obviously he survived. In fact, he used the opportunity to escape. But such an affront made war inevitable. Freyr certainly wasn't the same after that. At least for a while. His carefree ways were replaced with nightmares, paranoia, and lashing out. It doesn't excuse what he said at my wedding, but I do understand where his anger came from. คืออย่างนี้คือบัญชีค่าคือมันอยู่ที่บอสแล้วทีเนี้ยเนสก็บอกให้มาหลังเอาบัญชีเข้ามาให้เพราะว่าที่เขาไม่รู้ว่าบัญชีนั้นยังอยู่กับบอสอยู่ที่เขาคิดว่าบอสเอามาให้เนสแล้วเนสบัญชียิงแอดใคร มันคือยังไงในบอสไง บัญชียิงแอดไอ้บอสฟังบัญชียิงแอดไอ้บอสเพราะว่าไอ้บอสไม่ยอมลงไปก่อนเขาบอกว่าถ้ามาหลังให้มันเป็นยิงแอด อ้าวนึกว่าบัญชียาค่ะ เขาก็เลยให้มันเป็นยิงแอดและทีเนี้ยก็ใช้เคลียร์บอสแต่ตอนนี้ทำเป็นค่าแอด Despite his actions in Midgard, Atreus does still care for เจอรายงานเขาว่าอันนี้แดงนะเด็กไปเท่าไหร่ตัดไปเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมแล้วเสร็จพบพักหาค่าได้ป่ะค่าหาตัว I know. I raised a son, too. It may be hard to believe, but he was quite similar to Atreus at this age. He adored his father, always wanted to do right by him, and was constantly frustrated that no matter what he did, he never could seem to get his approval. He confided in me a lot, sought the comfort his father withheld. คือถามว่าพ่อกิน I wonder if your son could benefit from that, too. He has befriended the other dwarf. The blue one's brother. Oh. Well, if Sindri has that covered, I suppose there's no need for me in his life anymore, is there? That is not what I meant. That was sarcasm. ต้องร้อนมาก ทำไม อุ่นหนาไม่ต้องอุ่น ไม่ต้องโอ้ เกี่ยวเครื่องคือมันไม่ยอมลงไปก่อน We don't have the equipment for this. หน้าบาร์ก้ากับทีใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันยังไม่ยอมลงไปมันจะอ้างว่ามันบอกขนาดนั้นยอมเกิดอะไรเงี้ยยอมลงเขาก็เลยแบบที่เขาพูดแบบว่าทานนะเขาเลย Freya, there's something I've always wanted to ask. What was it Hrimthur whispered to you? Who? Hrimthur, the son of Thormur, the stonemason, who disguised himself and built Asgard's wall. Oh, yes. One of the many occasions Odin saw fit to involve me in a wager without my consent. I wish I could say that was the worst of his husbandly habits. What wager? I've told this story, brother. And now she may tell her own. There isn't that much to tell. I knew nothing of it at first, surely because Odin didn't expect to lose the bet. A mysterious mason had to build the entire wall in 3 turns of the season. 2! It was 2! And if he was late, he'd be owed nothing. But if he succeeded, he was promised an audience with the queen.
Or so I learned one day when Odin burst into our bedchambers, raging and half drunk before noon, telling me to get dressed and go see what the mason wants. So, off I went, not knowing what had truly been promised or expected. Dagger stashed in my robe for emergency. And this mason, this giant in disguise. His name was Hrimthur. He just smiled to see me. And as you said, he whispered in my ear. He said the Aesir had killed his father, and he needed to know that one day they'd burn for it. But enough of that for now. It's unstable! Get back! ข้าก็ไม่รู้ว่าขับหลับเล่นแต่ทีนี้ก็เลยให้วัวก็เลยให้เลยก็เลยหลอกขับวัวให้วัวก็เลยบอกว่าให้วัวลองไปเปิดโทรศัพท์ไปดูแอปในโทรศัพท์บอสว่าสรุปไปดูเจอเหลือเงิน8,000มันเอาไปใช้แล้ว12,000สรุปแล้วไอ้วัวเลยก็เลยบอกให้วัวโอนคืนมาให้ไอ้วัวก็โอนคืน You know, I would have beaten you What? earlier if Atreus hadn't been there. Perhaps. We could go again, find out for certain. I would rather not. I'll bet you wouldn't. Waterfalls. We're close. There should be a gate up ahead. That's quite a gate. Don't suppose you know a way through? The pilgrim gate. I can open it. We just need to find the right vantage point. แล้วผลสุดท้ายก็ต้องมาซวยเนต้องมารับผิดชอบก็ยืมเงินเติมก็ So, Freya, if we might finish your story? Hrimthur revealed to you he wanted revenge on the Aesir for killing his father. Yes, he did. I pointed out I was Aesir now too, technically. He gave me a look, as if he somehow knew better and continued. He said he'd built in a structural flaw behind the Asgard realm tower. I knew it! How do we make use of it? We don't. He said Surtur would know what to do. And if Surtur's approaching Asgard's wall... Then it is already Ragnarok. Ah, blast it. I hoped it might have given us another way. Hey, hot stuff. Remember, I know that old. Thanks for collecting that. เมื่อวานตึกก็โทรมาทวงเงิน8,000เนี่ยว่าให้โอนไปให้ลูกค้าให้โอนไปให้ลูกค้าแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้พาวเอาเข้าไปให้ดูข้าก็เลยแบบว่าข้าก็โอนคืนเพราะแค่ของข้าก็เลยโอนเขาให้บัญชีมาที่แค่บัญชีว่าข้าก็โอนคืนไปแต่ว่าก่อนที่เขาไล่บอกออกเขาไล่
Are we off to find that elven sanctum then, or something else? We certainly can. Though we do have something else that needs our attention. We found a Hofguffer out in the Barrens, my lady. In terrible pain. We freed it, but there's another interned somewhere beneath the Forbidden Sands. A Hofguffer? I haven't seen one since I was a child. And what else? There's still that secret elven library in Alfheim. Lead the way. คือเขาโอนเข้าบัญชีไอ้บอสเพื่อจะให้ไอ้บอสแอบแต่เขาไล่บอสออกนะบอสก็ดูเขาก็เอาเงินมาคืนถูกปะล่ะก็คือ I've been studying, and I can forge some new equipment for you. เขาไล่บอสออกเขามาเป็นงานเกี่ยวกับเขาเลยถ้าว่าเขาเชื่อเขา Freya, I've always wondered, why was Freyr so revered here so quickly upon his first arrival? Well, to begin with, แต่ว่าดูที่มีความเสื่อมนิสัยแบบใช้ไม่ได้ไม่มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคือเขาอยากทำว่ามันไม่ทำงาน it wasn't his first arrival. Very few know this, but Freyr was one of the earliest visitors to Alfheim, back in the dawn of realm travel. Set that aside for now. Come.แล้วรู้สึกว่ามันอันนั้นอ่ะมันอยากไปหาจากยอดอ่ะมันเป็นอย่างแต่จากยอดอ่ะแล้วไอ้วัวไอ้บอสอ่ะไม่รับโทรศัพท์วัวว่ามันทำไอ้วัวไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยโทรไปหาให้อยู่ก่อนโทรร้องไห้แต่อีกแบบไม่มีผิดค่ะไม่ใช่ไอ้วัวถามด้วยชั้น6ถ้าเปิดWell, lady, I was curious about some of the flora we've encountered on our travels. And you will remain curious. It's not my job to teach you everything, Mimir. Look, I was just asking. And you have been told. Oh, you can say that again. Mimir, I never asked how it felt to lose your head. What would you have me say? That it tickled? Merely curious. If you wish to derive some satisfaction from my pain, I'm afraid you'll be disappointed. Kratos swung swift and true, didn't you, brother? I felt nary a scratch. Shame.
ถ้ายังติดต่อได้ใครบอกถ้าติดต่อ Freya, earlier you mentioned that Freyr was one of Alfheim's first visitors. Care to elaborate? I wasn't in these lands at the dawn of realm travel. Well, we believed for a long time that all the giants had died in the flood, until one of them appeared in Vanaheim. Her name was Gerd, and she came offering to teach us the secrets of traveling between realms using Bifrost light. Wait. Let us look this way. Much of the sand has been cleared away, but another storm rages beyond that pass, which must mean... Another half-goofer. แล้วก็ทีมไฮโซมีสองเฮ้ยโอกับทีมแหละมันคืออันนี้กับรอบแรกรอบรอบสอง I remember when Freyr and I traveled to this realm as children. The desert was healthy and full of life back then. I can't help but fear that era has ended for good and our efforts here are futile. It's a fair concern. Healing this land will take more than a pair of singing half-goofer. But I have to believe, in the long run, we're doing right by Alfheim. ว่าตอนที่เงินถึงเนี่ยใครทำอะไรอยู่ตรงไหนก็เมื่อวันศุกร์โดนโอนออกค่ะโดนโอนออกค่ะแล้วเครื่อง Well, best we start looking for a way underground. Keep a lookout for a cave! จากแอปสุดโอนออกผ่านแอปโดนโอนออกผ่านแอปแล้วแอปและแอปในเครื่องโค้ดแอปในเครื่องเซิร์ฟอะอยู่มันก็เด้งหลุดอะนึกออกปะคือมันโดนเข้าซ้อนอะมันโดนเข้าซ้อนเครื่องออกปะและไอ้ครูบอกว่าตอนนี้จะสามารถใช้หลัก2 เบอร์ต่อ1 ทีได้สามารถเพื่อที่จะรับ OTP ได้เขาเขียนว่าเขาทำได้ถ้ามั่นใจใครถ้าผู้ดำเนินว่าถ้ามั่นใจเขาจะบอกเข้ามาจะไปธนาคารแล้วไปเชื่อมโยงโทรศัพท์ได้ใครจะทำได้ I see an entrance! แล้วเขาพูดว่าเขา I hope Freyr will appreciate our work here in the desert. I wonder if he knows how poorly this realm has fared in his absence. Aye. Hearing the Song of the Sands again is a rare privilege, even if it's only a solo act. Or a duet, once this Hofgufa is free. ก็แสดงว่าโทรศัพท์เครื่องที่ไม่ใช่เครื่องที่ถูกคู่กับเครื่องโค้งออกใช่ป่ะคือมันเป็นเครื่องที่ต่อเครื่องนั้นอะแท็กออโต้เราต้องไปเราต้องไอ้เนี่ยต้องอะไรที่แท็กอะไอดูไอดีใช่เครื่องที่ต่อมันต้องผูกดูไว้ในตัวแอปหลุดและ API ก็หลุดแสดงว่ามันมีคนเข้าจออีกเครื่องหนึ่งโดยเครื่องนั้นน่ะไม่ได้ผูกออโต้ออกมาพอเครื่องนั้นเข้าได้เครื่องก็หลุด API ก็หลุดแล้วเขาก็โทษว่าเขาเป็นคนผิดเครื่องคือออกมาคนผิดเครื่องเขาโทษแอดมินแต่ This architecture, it is not of the Dark Elves. An abandoned ancient settlement by the looks of it. Built long before the Lightwell's creation. More hive matter as well. I'd say we're on the right track then.
เขาไม่มีเด็กข้างกดหน้าแบบยอดของคนที่พอมันเอาเงินออกปุ๊บติดยอดติดเลยแล้วเสร็จปุ๊บก็รีหน้าแบบนี้รีหน้าแบบนี้ยอดแล้วก็ไปบัญชีธนาคารไปทำรอบแรกมันจะเป็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาแต่พอมารอบนี้เขาโทษแต่ This kind of hive material is sensitive to sound. รอบแรกกับบัญชีเอาออกแต่เขาก็เอาบัญชีกลับมาใช้ผิดแล้วธนาคารปลายทางแล้วธนาคารเป็นรอบนี้ก็ชื่อเดียวกันกับรอบแรกที่คนเดียวWhen I last came here with you and Atreus, I assumed the absence of Alfheim's light was an aberration. I didn't realize it was covered by hive matter. Aye. And as far as the Dark Elves are concerned, it's that light column in the center of the temple that's the aberration. Just look at how old some of these surfaces are. Far older than the light well, or even our trapped Halfgiffer for that matter. That's quite the empathetic perspective, Mimir. Well, dangle from a burly god's backside for a few winters, and you'll find yourself looking for all sorts of new perspectives. More hive, but denser. ว่า เราสมัครใหม่ได้เลยใช่ไหมพี่ ลองสมัครใหม่ดู มันต้องใช้อะไรบ้างครับพี่พี่จำไม่ได้ว่าลองดูก่อน Too thick for that. ใครยังเครื่องมันแต่งเลยพี่ Maybe the Twilight Stone on the ground will help. ไม่ Well, there you go. ส่งรหัสมาให้หน่อยดิ ข้อมูลใช่ไหม ได้ รอแป๊บ Enemy behind you, Kratos! มีเน็ตเราต้องล็อกอินเข้าก่อนใช่ไหมพี่แนท ล็อกอินเข้าไปใน Easynet อ่ะ Behind you, Kratos! Nasty hit! You all right, brother? Behind you, look out! ได้เกียร์โดนชิมมาเลย Brother, the wee bastard's about to explode! Enemy behind you, Kratos! ไปแล้ว Behind you! Look out! เ
กูโดนไล่ออกเลยอะวันนั้นนะที่กูบอกอะเพราะวันนั้นเขากำลังโมโหเรื่องไอ้นี่อยู่ที่เงินหายอะเนี่ยพี่โอ้ตอนเย็นยังด่าหนูอยู่เลยตกดึกมาถ่ายตังค์หนูเลยพี่ท็อปมาถ่ายตังค์หนู500ให้เติมเงินให้ที500วาลีใช่ปะมันต้องมีเงินในบัญชีอ่ะมันตัดบัญชีลองดูวิธีทำอ่ะพี่ไม่เห็นนะพี่บอกไม่ถูกอ่ะกูโดนเล่นอีกแล้วว่ะไอ้เชิร์ไอ้เนี่ยนี่มันแอปโต้นี่มันเครื่องโฟกด้วยว่ะ ไอ้หมา เอ้าทำไมมันเงียบไปแล้วอ่ะไปลองถ่ายมันพี่ก็จับไม่ได้หรอกทำอะไรเหรอ มันจะยกเลิกไอ้นี่ไงจะลองยกเลิกอันนี้ดูอะไรวะ SCB alert อ่ะ ทำไมอ่ะ มันจะลองพอข้อความมันไม่เข้าเลยไง ชอบเกี่ยวไม่เนี่ยด้วย ของแบรนด์อะไรอ่ะ เป็นไม่สบายใจ ของแบรนด์อะไร วาลีของนี่ไงcancel all อ่ะ คอนเฟิร์มนะ ตัวข้างบนน่ะ cancel all อ่ะ การนอนเงินฝากโอนเงินเข้าสรุปยอดบัญชีแจ้งเตือนเอง เดือนละทุกวัน ไอ้ที่มันแล้วมันจะถามว่าแบบให้แบบว่าให้แจ้งเตือนอ่ะขั้นต่ำอ่ะยอดกี่บาทเองใส่ไป1 บาทนะไม่ไอ้นี่พี่สรุปยอดการเงินการเงินสรุปยอดบัญชีรายการเวลาแจ้งเตือนคนทุกวันใช่ทุกวันเวลามันต้องมี7 โมงมี5 โมงเย็นเลือก7 โมงรายการโอนเงินเข้า รายการถอนนะโอนเงินคือจำนวนเงินที่ถอนแล้วแจ้งเตือนถูกไหม1 บาทให้ใส่เป็น1 บาทถอนนะพี่ใช่ทั้งถอนทั้งฝากเลยให้เลือก1 บาทการชำระค่าขอและบริการมันมีให้ไอ้นี่ไหมมันมีตัวเลือกอะไรบ้างให้ใส่เป็น0เช่น1,500ถ้างั้นใส่1ใส่1การรู้สึกสินค้าผ่านบัตรอะไรอ่ะมันให้ใส่เท่าไหร่มั่งถ้างั้นใส่1อันไหนใส่1ได้ให้ใส่1โอเค
แจ้งว่ามีเบาแจ้งยอดเร็วรายการนอนเงินล่วงจ้างล่วงหน้ามันมี1-15 วันอะไรนะ1 1 1รายการสุดท้ายเงินจ้างล่วงหน้าก็1ใช่แจ้งผลการดำเนินการรายการโอนเงินชำระเงินค้างต่อล่วงหน้าบิ๊กทูแจ้งเตือนรายการซื้อกองทุนล่วงหน้าค่า1 บุญอะไรวะผลรายงานซื้อกองทุนล่วงหน้าอันยังผลแจ้งเตือนหักบัญชีอัตโนมัติผมกดนิ้วต่อนะพี่อะไรที่เราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องไปไอ้นี่มันJoin him. Enemy behind you! Light elves. Behind you! Incoming! Behind you! Look out! ใช้จมูกนี่เหรอแม่ มีแบรนด์ไหนอ่ะฟังตกดูไหมจะลองดูว่าตกก็ทุกแบรนด์แหละก็ทุกแบรนด์ที่มันยังใช้ออโต้อยู่แป๊บเอ็งถ่ายมาให้พี่ดูก็ได้เดี๋ยวพี่ดูให้ของบิ๊กบอสมันไม่ได้สมัครใช่ไหมพี่เองเหรอแป๊บนะ One left. Light elves don't often travel underneath the barrens, do they? Territory changes hands often in Nalheim. Also appears. Bigbeard did mention that these ruins have historical significance for the Light Elves. I assume they're only here to keep intruders out. Well, at least they tried. รอแป๊บ I suspect the corpse below would disagree. โอเคไปเข้าแล้วพี่เข้าแล้วใช่ไหมถ้าขอที่หน้าละของบิ๊กบอสให้พี่ ทำไม ห้องไอ้นี่ถอนเอาแล้วไม่ได้สมัครเหมือนกันเหรออันนี้ไม่รู้พี่ของที่ดาราดังธิดารัตน์ที่ดารัตน์ของบิ๊กบอสแล้วแม่งมาถามแพทฟองมันมีแต่รักแพทโลกขอแล้วก็แพทมาเย็นแบบโคตรฝันไปทำนานจะงงไงวะมีอารมณ์
เข้ามา205แท็บเดิมเอาเครื่องสุดสบายLook there. That hive doesn't like sound, remember? Good eye. Let's continue, shall we? แม่ซึ่งเหรอลิงกูมาว่ะมีด้วยโคตรเอาดีนะคิวถ้าสมัครแล้วก็เดี๋ยวยกเลิกแล้วสมัครใหม่รอนะเอ็ดมีลูกค้าฝากเข้าวารี Above you, watch out! จะรอที่เอ็ดก่อนครับ พี่ส่งไปแล้วดิที่ดารัตอ่ะ ได้ทำไมเหรอ เออ Enemy behind you, Kratos! อะไรอ่ะหากท่านเคยตั้งพาสเวิร์ดไว้มากกว่า8 ตัวอักษรแล้วไม่สามารถเข้าได้ตั้งพาสเวิร์ดใหม่โดยคือพาสเวิร์ดแล้วใช้งานได้ มันเคยตั้งพาสเวิร์ดแล้วเนี่ยมันต้องแก้ไขใหม่ ไอ้พาสเวิร์ดของอะไรที่ดารัตอะเหรอ ใช่ คือมัน ให้คนอื่นตั้งพาสเวิร์ดใหม่ เข้า EasyNet ไม่ได้เหรอ ใช่ อ๋อ มันเลยไม่ดึงใช่ไหมออโต้อะ Left side, Kratos! แล้วตั้งพาสเวิร์ดใหม่ ไม่ออโต้อะมันรันปกติไหมล่ะ ออโต้ยังไม่ได้ อ๋อถ้างั้นก็ลองตั้งพาสเวิร์ดใหม่ดิข้อมูลเรามีอยู่แล้ว โอเคนะผมตั้งใหม่ลองอีกเพิ่ม Brother, get up, brother. คุยกันเองดีกว่า Poison! ล็อกอินเนมก็คือ ID อะ ID ดิล็อกอินเนม ไม่ใช่อันนี้เป็นรหัสเลยของอะไรไปได้ไหมไปได้ไหม Enemy on the left. From behind! Incoming! กรุณาพิมพ์อย่าง Hit the light orb! ไอดีมีอยู่ตรงไหนพี่ไอดีBehind you! ชื่อล็อก ก็ ID ไงยูทอะ
แป๊บนึงนะฮัลโหลครับครับครับพี่หักออกแล้วหักออกแล้วนะครับปกติเขาได้35,000ครับปกติอันเนี้ยครับผมเคลียร์เดือนที่แล้วเขาได้25,000ครับผมพี่เต๋อเป็นคนส่งเงินเดือนการตลาดให้ทุกรอบครับครับพี่ครับ